ร้านอาหารกึ่งบาร์บรรยากาศกึ่งสลัวเสียงนักร้องสาวสวยขับกล่อมเพลงแจ๊สเบาๆคลอไปกับเสียงดนตรีสดที่ชวนให้ผ่อนคลายอังคารและจิมมี่นั่งอยู่มุมโต๊ะที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัวบนโต๊ะมีแก้วน้ำชาหอมกรุ่นต้มผสมกับใบเตยผสมน้ำหมักผลไม้ที่หอมหวานเป็นเอกลักษณ์ของร้านที่ผ่านการเวลาทำให้รสชาติหอมหวานทั้งสองยกแก้วชนหลายต่อหลายครั้งอังคารเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ดวงตาที่เริ่มกรึ่มด้วยฤทธิ์ผลไม้หมักจ้องมองเพื่อนรักไม่วางตาก่อนจะยิ้มมุมปากว่าไงวะเพื่อนไปอยู่ต่างประเทศมาตั้งนานสาวๆคงเพียบเลยดิมีแฟนหรือยังมึงจิมมี่ชะงักแก้วหมักผลไม้ที่กำลังจะยกขึ้นดื่มหัวเราะร่วนพลางสายหัวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึงถามมาเป็นชุดแบบนี้จะให้กูตอบคำถามไหนก่อนเนี่ยอังคารแสร่งเลิกคิ้วสูงทำหน้าดุเข้มแบบที่ชอบทำสมัยเรียนก่อนจะกลั้นยิ้มมึงก็ค่อยๆตอบมาดิเรื่องแค่นี้มันจะไปยากอะไรวะจิมมี่วางแก้วลงแล้วโน้มตัวเข้ามาใกล้ขึ้นลดเสียงลงกึ่งกระซิบกึ่งหยอกตอนนี้เหรอไม่มีหรอกวะเคยมีแล้วก็เลิกไปละผู้หญิงเนี่ยเรื่องมากน่าเบื่อชะตายไป กูว่านะหันมาคบผู้ชายด้วยกันแบบนี้อาจจะคุยกันรู้เรื่องกว่าเยอะ จิมมี่หลุดหัวเราะร่าว่าแต่มึงเถอะอยู่เมืองไทยมา10 ปีมีเมียไปกี่คนแล้วล่ะอังคารจ้องตาจิมมี่นิ่งสายตาคมกริบแต่แฝงด้วยความเอ็นดูเขารินน้ำหมักผลไม้ที่หอมกรุ่นไปด้วยใบเตยใส่แก้วตัวเองช้าๆมึงอย่ามาพูดเล่นกับกูนะเรื่องแบบนี้ใช่เรื่องล้อเล่นที่ไหนอังคารขยับตัวเข้าไปหาจิมมี่จนไหล่แทบชิดกันกูอยู่ไทยเนี่ยไม่เคยมีแฟนเฟิร์นอะไรหรอกทำแต่งานเอาเวลาที่ไหนไปหาจริงๆกูว่ากูอาจจะคิดเหมือนมึงนะอยู่เป็นเพลย์บอยแบบนี้สบายใจกว่าเยอะอังคารเว้นช่วงแล้วโน้มตัวไปใกล้หูจิมมี่หรือถ้าวันไหนเหงาคบกับมึงเนี่ยก็น่าจะดีนะเป็นทั้งเพื่อนทั้งแฟนยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัวไม่ดีกว่าเหรอ อังคารยิ้มบางๆตามด้วยหัวเราะในลำคอสายตาเจ้าเล่ห์จ้องมองปฏิกิริยาของเพื่อนไม่วางตาจิมมี่ชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะยกแก้วน้ำชาผลไม้ขึ้นดื่มกลบเกลื่อนรอยยิ้มที่มุมปากมึงก็อย่าพูดเล่นกับกูบ่อยนักเดี๋ยวไอ้คำว่าคิดจริงมันจะหลุดออกมาจากปากกูจริงๆแล้วมึงจะหนาวหน้าไอ้ไข่ดำ หลังจากจิมมี่หัวเราะร่าพร้อมกับขยิบตาให้เพื่อนอย่างหยอกเย้าขี้เล่นเหมือนตอนเป็นเด็กหนุ่มอังคารแขนหัวเราะเสียงดังก่อนจะคว้าไหล่จิมมี่มาเขย่าเบาๆไข่มันขาวตายละไอ้บ้องเอ้ยท่ามกลางบรรยากาศที่เริ่มมึนทั้งสองคนลุกขึ้นยืนเซไปเซมาพลางโอบไหล่พยุงกันออกจากร้านเสียงพูดคุยและหัวเราะดังแว่วเป็นระยะตลอดทางจนถึงคอนโดของจิมมี่ภายในห้องที่แสงไฟสลัวทั้งสองทิ้งตัวลงบนโซฟานุ่มๆอย่างหมดสภาพความใกล้ชิดที่ไม่ได้สัมผัสกันมากว่า10 ปีทำให้บทสนทนาที่ยังค้างคาก่อนหน้านี้เริ่มวนกลับมาอีกครั้งพร้อมกับความรู้สึกบางอย่างที่เริ่มก่อตัวขึ้นท่ามกลางเสียงหัวเราะที่แผ่วลงในความเงียบภายในห้องนั่งเล่นของคอนโดจิมมี่แสงไฟสลัวจากโคมไฟตั้งพื้นทอดเงาของทั้งสองทาบทับกันบนโซฟาบรรยากาศเงียบงันจนได้ยินเสียงลมหายใจที่สอดประสานกันอังคารขยับตัวเข้าใกล้จนหน้าผากเกือบชิดกันดวงตาคมที่เคยดุดันบัดนี้กลับฉายแววหวานเยิ้มและอ่อนโยนอย่างที่จิมมี่ไม่เคยเห็นมาก่อนมึงหายไปเลยนะไม่ส่งข่าวคราวมาหากูบ้างเลยมึงรู้ไหมว่ากูคิดถึงอังคารใช้นิ้วโป้งไหลที่ริมฝีปากของอีกฝ่ายอย่างถือวิสาสะจิมมี่นิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะโน้มใบหน้าเข้าหาอังคารมากขึ้นความโหยหาพรั่งพรูออกมาผ่านน้ำเสียงที่สั่นพร่ามึงไม่คิดหรอว่ากูก็คิดถึงมึงเหมือนกันกูรอวันที่กูจะกลับเมืองไทยมาเพื่อเจอมึงเพียงเท่านั้นถ้าไม่ใช่มึงกูคงไม่บินกลับมาหรอกสายตาของทั้งสองสอดประสานกันท่ามกลางความเงียบที่เต็มไปด้วยนัยยะสำคัญจากความเกรงใจแบบเพื่อนที่เคยมีมาตลอด10 ปีบัดนี้มันมาลายหายไปสิ้นด้วยฤทธิ์ของผลไม้หมักสูตรพิเศษของร้านและความปรารถนาที่เก็บงำไว้อังคารค่อยๆโน้มตัวลงต่ำกระชับอ้อมกอดแน่นขึ้นจนสัมผัสได้ถึงจังหวะหัวใจที่เต้นรัวของกันและกันริมฝีปากของทั้งสองแตะสัมผัสกันเบาๆในครั้งแรกราวกับเป็นการหยั่งเชิงแต่เพียงชั่วครู่ความโหยหาที่สั่งสมมาตลอด10 ปีก็เปลี่ยนให้สัมผัสนั้นกลายเป็นความดูดดื่มที่รุ่มร้อน
จิมมี่ไม่ได้ปฏิเสธการรุกล้ำนั้นหนำซ้ำยังตอบรับด้วยการคล้องแขนโอบรอบคออังคารไว้แน่นราวกับกลัวว่าเพื่อนรักคนนี้จะหายไปจากสายตาอีกกลิ่นกายของทั้งสองที่อบอวลไปด้วยกลิ่นน้ำหมักผลไม้และน้ำหอมจางๆยิ่งกระตุ้นไฟในอกให้ลุกโชนอังคารประคองจิมมี่ลุกขึ้นอย่างไม่รอช้าก่อนจะพากันก้าวเดินโซเซเข้าไปอย่างห้องนอนความอ่อนนุ่มของที่นอนไม่ได้ช่วยลดทอนความเร่าร้อนลงเลยแม้แต่น้อยท่ามกลางความมืดมิดที่โอบล้อมทั้งสองยอมปล่อยตัวปล่อยใจไปกับรสสัมผัสที่หวานล้ำเกินกว่าจะผละจากกันได้ทุกสัมผัสที่ถ่ายทอดออกมาคือการชดเชยเวลา10 ปีที่ขาดหายไปโดยที่จิมมี่เต็มใจและพร้อมที่จะรองรับอารมณ์อันร้อนแรงของอังคารด้วยความเต็มใจและโหยหาอย่างถึงที่สุดท่ามกลางค่ำคืนที่ยาวนานความสุขสมอารมณ์หมายดำเนินไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นการยืนยันว่าจากนี้ไปความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคนจะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกต่อไปห้องนอนของจิมมี่แสงแดดยามเช้าลอดผ่านม่านสีทึบเข้ามาจิมมี่รู้สึกตัวก่อนเป็นคนแรกเขาขยับตัวเพียงเล็กน้อยก็ต้องนิ่วหน้าด้วยความเจ็บแปลบที่ช่วงล่างความรู้สึกแสบขัดเตือนให้เขานึกถึงกิจกรรมสุดเหวี่ยงเมื่อคืนจนต้องหยีตาค่อยๆขยับตัวหนีจากอ้อมกอดอังคารที่ยังคงหลับสนิทแต่อังคารก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเสียก่อนจิมมี่ขยับตัวตะแคงข้างด้วยความทุลักทุเลมือหนึ่งกุมช่วงล่างใบหน้าบิดเบี้ยวเนื่องความปวดเมื่อยพลางพึมพำเสียงลอดไรฟันเจ็บชิบทำไมกูรู้สึกแสบแบบนี้วะไออังคารเอ้ยไอควายถึกเมื่อคืนมึงไม่ปราณีกูเลยนะจิมมี่ทำหน้าบูดบึ้งใส่คนข้างๆที่เริ่มลืมตาขึ้นมามองเขาด้วยสายตางุนงงอังคารยันตัวขึ้นนั่งช้าๆมองคนตรงหน้าด้วยสายตาเจ้าเล่ห์มุมปากยกยิ้มอย่างคนเป็นผู้ชนะอะไรวะตื่นมาก็ด่ากูเลยนะมึงจะโทษกูฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะเว้ยกูบอกครั้งเดียวพอแต่มึงดันจะต่อกูก็จัดให้ตามคำขอสิวะอังคารเลิกคิ้วมองจิมมี่ที่ยังนั่งบูดบึ้งอยู่จิมมี่หน้าร้อนเผาขึ้นมาทันทีหลบสายตาอังคารแล้วหยิบหมอนขึ้นมาปาใส่เบาๆก็ใครจะไปรู้ล่ะวะว่ามันจะรู้สึกดีแบบนี้นี่ก็ครั้งแรกของกูนะมึงก็น่าจะรู้จะเบาๆหน่อยก็ไม่ได้เลยมึงอย่าบอกนะว่าอารมณ์พาไปเดี๋ยวเตะเข้าให้นะอังคารรับหมอนไว้ได้แล้ววางลงข้างตัวโน้มตัวเข้าไปใกล้จิมมี่จนได้ยินเสียงลมหายใจก็ผิดกันทั้งคู่นั่นแหละจะมาเถียงกันทำไมวะเขาสังเกตเห็นสีหน้าจิมมี่ที่ยังดูไม่ค่อยดีจึงเอื้อมมือไปลูบหัวอีกฝ่ายอย่างแผ่วเบาว่าแต่มึงเหอะไหวหรือเปล่าละถ้าไม่ไหวเดี๋ยวกูไปซื้อยามาให้จิมมี่ก้มหน้าลงชิดอกหลบสายตาที่เป็นห่วงนั้นด้วยความเขินอายปนหมั่นไส้ไม่ต้องเลยสักพักเดี๋ยวก็คงหายจิมมี่เงยหน้าขึ้นทำท่าทางข่มใจอยากกินป้าถงโกว่ะมึงลงไปซื้อมาให้หน่อยสิร้านอยู่หน้าปากซอยนี่เองไม่ไกลหรอกอังคารลากเสียงยาวกวนประสาทพลางเอื้อมมือไปบีบจมูกจิมมี่เบาๆด้วยท่าทางทะเลนครับรู้แล้วครับเมียจ๋าจิมมี่ตาเบือกโพลงรีบหันขวับมามองทันทีสีหน้าจริงจังขึ้นมาทันทีเฮ้ยไอ้บ้าเดี๋ยวมึงโดนเตะมึงอย่าหลุดคำนี้ให้ใครได้ยินนะโว้ยอังคารหัวเราะร่วนลุกขึ้นจากเตียงแล้วยืดแขนยืดสายรู้แล้วน่าล้อเล่นแค่นี้ทำเป็นจริงจังไปได้นะมึงอังคารหันมามองจิมมี่ที่นั่นกอดผ้าห่มอยู่ด้วยสายตาหวานหยาดเยิ้มว่าแต่เมื่อคืนมึงนี่สุดยอดจริงๆลืมไม่ลงเลยกูสงสัยจะต้องขอมึงแต่งงานแล้วล่ะอังคารระเบิดเสียงหัวเราะอย่างอารมณ์ดีก่อนจะเดินผิวปากไปหยิบเสื้อผ้าจิมมี่ปาหมอนอีกใบตามหลังไปแต่ไม่โดนพูดมากนะมึงรีบไปเลยก่อนที่กูจะโมโหร้ายจริงๆหลังจากที่อังคารเดินหายออกจากห้องจิมมี่ก็นั่งอมยิ้มอยู่คนเดียวท่ามกลางความเงียบที่อบอวลด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปไม่นานนักอังคารก็กลับมาพร้อมกับถุงปาถงโกร้อนๆทั้งคู่มานั่งกินกันที่โต๊ะทานข้าวภายในห้องครัวบรรยากาศไม่ได้มีความห่างเหินเหมือนเพื่อนสนิททั่วไปแต่เต็มไปด้วยเสียงพูดคุยหยอกล้อเสียงหัวเราะสลับกับเสียงตีไหล่และการตะโกนด่าทอด้วยความเอ็นดูเป็นเช้าที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติของคนทั่วไปแต่สำหรับพวกเขาทั้งสองคนนี่คือการเริ่มต้นของชีวิตบทใหม่ที่ลึกซึ้งกว่าเดิมบรรยากาศในห้องครัวทั้งสองนั่งกินปลาท่องโกะและคุยกันเสียงเครื่องปรับอากาศที่ทำงานเบาๆอังคารนั่งท่าทีผ่อนคลายต่างจากจิมมี่ที่ขยับตัวเข้ามาใกล้จนสัมผัสได้ถึงไออุ่นของกันและกันอังคารเอียงคอจ้องลึกเข้าไปในตาของจิมมี่ก่อนจะแกล้งถามด้วยน้ำเสียงกึ่นหยอกเฮ้ยจิมกลับมาครั้งนี้กะจะปักหลักอยู่ยาวเลย
หรือว่าแค่แวะมาเช็คเรตติ้งแล้วต้องบินกลับไปอีกล่ะจิมมี่ยกคิ้วข้างหนึ่งขึ้นสูงแววตาพราวระยับจนโน้มตัวเข้าไปใกล้จนปลายจมูกแทบจะชนกันตอนแรกกูก็จะมาแค่เที่ยวหามึงนั่นแหละแล้วค่อยบินกลับไปหางานทำที่ออสเตรเลียเหมือนเดิมแต่จิมมี่ลากเสียงยาวพลางขยิบตาให้หนึ่งทีพอมาเจอเหตุการณ์เมื่อคืนมึงจะไม่รับผิดชอบชีวิตกูหน่อยเหรอวะอังคารหัวเราะเบาๆในลำคอก่อนจะใช้มือดันไหล่จิมมี่เบาๆให้ขยับออกห่างกูถึงได้ถามมึงอยู่นี่ไงถ้าจะให้กูตามไปรับผิดชอบมึงถึงต่างประเทศกูขอบายว่ะภาษาห่วยแตกแบบกูไปอยู่นู่นคงอดตายพอดีกูชอบกินของพื้นเมืองมากกว่าอาหารฝรั่งน่ะจิมมี่หลุดขำเบาๆกับท่าทางทะเลนของเพื่อนก่อนจะปรับน้ำเสียงให้จริงจังขึ้นนะชัยมึงยังจำได้ใช่เปล่าน้ากูไงแกกำลังจะให้กูไปนั่งแท่นบริหารบริษัททัวร์ของแกอังคารพยักหน้าพลางเคาะนิ้วบนโต๊ะอาหารเป็นจังหวะอ๋อจำได้สิณชัยที่ทำบริษัททัวร์แถวอโศกสุขุมวิท21ใช่ไหมดูท่าทางแกจะเอ็นดูมึงน่าดูนะจิมมี่เลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งมองอังคารด้วยสายตาสำรวจเหมือนจะค้นหาอะไรบางอย่างนั่นแหละแล้วมึงล่ะทำตัวลอยไปลอยมาแบบนี้ไม่คิดจะทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันบ้างหรือไงอังคารยักไหล่ด้วยท่าทีสบายๆก่อนจะขยับตัวเข้าใกล้จิมมี่อีกครั้งยิ้มมุมปากอย่างมีเลสไนกูมันประเภทคนขี้เกียจสันหลังยาวว่ะพ่อแม่ทิ้งสมบัติเป็นหอพักไว้ให้แค่นั่งเก็บค่าเช่ากับเสียภาษีก็ปวดหัวจะแย่แล้วแต่ก็นะอังคารเว้นจังหวะสายตาจับจ้องที่ริมฝีปากจิมมี่ตอนนี้สงสัยต้องคิดใหม่แล้วล่ะต้องเลิกเป็นเพลย์บอยแล้วหันมาทำหน้าที่แฟนเป็นตัวเป็นตนกับเขาบ้างสักทีจิมมี่ยิ้มกว้างด้วยความชอบใจก่อนจะลดน้ำเสียงลงต่ำจนดูน่าค้นหาพูดเองนะมึงจำไว้เลยนะว่ามึงเป็นคนขี้หึงมากถ้ามึงกล้านอกใจกูแล้วก็จบไม่สวยแน่เสียงหัวเราะดังขึ้นจิมมี่พลางเลื่อนมือไปแตะที่หน้าขาของอังคารส่วนอังคารมองตามมือของจิมมี่แล้วยิ้มกริ่มไม่นอกใจหรอกนะกูยังงงตัวเองเลยไม่น่าเชื่อว่าจากคู่หูจะกลายมาเป็นคู่นอนคู่รักแบบนี้ได้แต่มึงรู้ไหมกูกลับดีใจที่มึงอยู่ตรงนี้แล้วตกลงเราจะลองคบกันจริงๆจังๆเลยใช่ไหมจิมมี่จ้องตาอังคารนิ่งกวาดสายตาสำรวจใบหน้าคนตรงหน้าช้าๆก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มลึกก็ลองดูสิวะกูเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าจากเพื่อนสนิทที่รู้ไซส์รู้พุงกันดีเนี่ยพอขยับมาเป็นแฟนกันจริงๆมันจะแซ่บกว่าเดิมขนาดไหนทั้งสองประสานสายตากันท่ามกลางความเงียบที่อบอวลไปด้วยความรู้สึกที่มากกว่าแค่คำว่าเพื่อนจิมมี่ยกยิ้มมุมปากในขณะที่อังคารตอบรับด้วยการกระชับมือที่จับกันไว้แน่นขึ้นวันเวลาผ่านไปอังคารยังคงใช้ชีวิตเพลย์บอยเจ้าเสน่ห์บริหารหอพักและออกเที่ยวเตร่ตามประสาในขณะที่จิมมี่กลับกลายเป็นฝ่ายที่เฝ้ารออังคารกลับบ้านทุกคืนความสัมพันธ์ของทั้งคู่ลึกซึ้งและเสพติดกันจนเกินขีดจำกัดจิมมี่กลายเป็นคนขี้หวงอย่างหนักทุกก้าวย่างของอังคารต้องอยู่ในสายตาแต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อจิมมี่เองที่เริ่มมีใครเข้ามาพัวพันที่คอนโดทั้งคู่เริ่มสนิทสนมกันจากการเจอกันที่ทิ้งขยะจนพัฒนาไปถึงการนัดทานข้าวโดยที่อังคารไม่เคยระแคะระคายจนกระทั่งเย็นวันหนึ่งอังคารขับรถผ่านร้านอาหารใต้คอนโดของจิมมี่สายตาเขาก็สะดุดเข้าไปกับภาพจิมมี่กำลังนั่งหยอกล้อกับหญิงสาวอย่างสนิทสนมอารมณ์ของอังคารที่เคยเย็นชากลับปะทุขึ้นด้วยความหึงหวงอย่างรุนแรงทันทีเมื่ออังคารกลับมาถึงห้องเขานั่งนิ่งอยู่บนโซฟาปล่อยให้ความเงียบเข้าปกคลุมจนหน้าอึดอัดจิมมี่เดินเข้ามาในห้องด้วยท่าทีปกติจิมมี่เดินเข้าห้องมาพร้อมรอยยิ้มอารมณ์ดีวางกุญแจรถลงบนโต๊ะก่อนจะหันมาถามอ้าวกลับมาแล้วเหรอกินอะไรมาหรือยังวันนี้อยากให้กูเข้าครัวทำอะไรให้กินไหมอังคารยังคงนั่งนิ่งดวงตาจดจ้องที่พื้นราวกับกำลังเก็บกดพายุอารมณ์ไว้ข้างในจิมมี่เห็นความผิดปกติจึงเลิกคิ้วถามซ้ำจิมมี่เดินเข้าไปใกล้นั่งลงข้างๆเขย่าไหล่อังคารเบาๆพลางหัวเราะแห้งๆอ้าวไอ้นี่ถามไม่ตอบเป็นอะไรหรือเปล่าวะอังคารเงยหน้าขึ้นมองจิมมี่ช้าๆสายตาคมกริบดุจมีดโกนเขาคว้าเข้ามือจิมมี่ไว้แน่นก่อนจะออกแรงดึงให้เข้ามาใกล้มึงมันนี่เลยติดกับกูนี่แก
อังคารเลิกคิ้วข้างหนึ่งมองใบหน้าของจิมมี่ที่เริ่มจะตึงขึ้นด้วยความสงสัยวันนี้กูขี่รถผ่านที่คอนโดมึงเห็นมึงนั่งกับใครที่ร้านอาหารใต้คอนโดนั่นน้ำเสียงของอังคารสั่นพร่าด้วยความหึงหวงที่ซ่อนไม่หมายจิมมี่ทำหน้างงก่อนจะหัวเราะในลำคอราวกับเรื่องตลก ตอนไหนวะ กูนั่งกับใคร อังคารกัดฟันกรอด เมื่อตอนบ่าย3ไงผู้หญิงผมยาวคนนั้นน่ะเขาเป็นใครมึงไปรู้จักกันได้ยังไงรู้จักกันนานหรือยังและอยู่ในฐานะอะไรน้ำเสียงดุเข้มจนจิมมี่ชะงักเดี๋ยวคนที่อยู่คอนโดเดียวกันนั่นแหละแต่อยู่คนละชั้นรู้จักกันนานแล้วตอนทิ้งขยะก็ทักทายกันปกติเขาแค่ชวนไปกินน้ำปั่นที่ร้านเพื่อนเขาเพิ่งเปิดใหม่ข้างคอนโดเองทำไมเหรออย่าบอกนะว่ามึงหึงกูกับเขาอังคารจ้องตาจิมมี่ไม่หว่างตาน้ำเสียงแข็งกร้าวไม่รู้เว้ยแค่กูไม่ชอบให้มึงไปคุยกับใครหน้าไหนทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกูไม่ชอบทั้งนั้นแหละจิมมี่เห็นท่าทีแบบนั้นจิมมี่ก็ยิ้มหวานออกมาอย่างย่ามใจเดินเลี่ยงเข้าไปในครัวพลางเอ่ยเย้าอ้าวไอ้นี่มึงมีเหตุผลหน่อยสิจะเหมารวมไม่ได้นะเว้ยกูก็มีมึงคนเดียวนี่แหละไปมองใครที่ไหนล่ะแต่ละคืนมึงก็กินกูทุกคืนกูน่าจะเหลือใจไปให้คนอื่นอีกเหรอไอ้ป้าคิดได้ไงก่อนที่จิมมี่หัวเราะออกมาและตะโกนจากในครัวมึงจะแดกอะไรเดี๋ยวจะทำให้แดกให้หายหิวเลยอังคารแสะมุมปากความหึงหวงเปลี่ยนเป็นความเร่าร้อนเขาเดินตามไปหยุดอยู่ที่หน้าประตูครัวมองแผ่นหลังของจิมมี่ก่อนจะเข้าไปกอดแดกได้ทั้งเพนั่นแหละอังคารลดเสียงลงต่ำจนแทบเป็นเสียงกระซิบข้างหูจิมมี่คืนนี้กูจะแดกมึงสัก3 รอบคอยดูแล้วกันเสียงหัวเราะในลำคอของอังคารดังก้องไปทั่วครัวทิ้งให้บรรยากาศความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของความต้องการที่ยังไม่มีใครยอมใครมึงเคยเดินทางเดียวกันแสงสีส้มยามเย็นของวันอาทิตย์อาบไล้ไปทั่วตลาดนัดกลิ่นหอมของอาหารสตรีทฟู้ดโชยมาตามลมผู้คนขวักไขว่เดินเลือกซื้อของกันอย่างคึกคักอังคารและจิมมี่เดินเคียงข้างกันมาจนถึงหน้าร้านลูกชิ้นชื่อดังจิมมี่หยุดยืนหน้าร้านพลางหันมาบอกอังคารด้วยแววตาเป็นประกายมึงตลาดนัดนี้กูชอบมาเดินที่สุดของกินอร่อยเพียบกูชอบไข่ทรงเครื่องกับลูกชิ้นปิ้งร้านนี้มากมึงต้องลองอร่อยเหาะมึงลองแดกดูอังคารมองค้อนขวับพร้อมทำหน้าดุแต่แววตากลับอ่อนลุงจนเห็นได้ชัดคุยกับแฟนตัวเองน่ะหัดมีมารยาทบ้างสิวะเดี๋ยวพ่อได้เตะให้หน้าหงายหรอกนะจิมมี่รีบโน้มตัวเข้าไปใกล้กระหยิบตาให้1 ทีพลางกระซิบเสียงแผ่วที่ข้างหูเฮ้ยมึงอย่าพูดเสียงดังสิวะไอ้คำว่าแฟนเนี่ยเพื่อคนอื่นเขาได้ยินเข้ากูอายเขานะเว้ยอังคารยิ้มที่มุมปากเลิกคิ้วข้างหนึ่งขึ้นมองจิมมี่อย่างกวนๆจะอายไปทำไมวะเป็นแฟนกูออกจะหล่อเท่สมาร์ทขนาดนี้ ก่อนจะแกล้งโน้มตัวเข้าไปกระซิบต่อแถมเรื่องลีลาบนเตียงกูก็ไม่เป็น2 รองใครนะมึงจิมมี่หน้าแดงระเรื่อก่อนจะทำหน้านิ่งพอเลยกูรู้ว่ามึงจะพูดอะไรอันนั้นกูไม่เถียงจิมมี่ยื่นหน้าเข้าไปใกล้จนลมหายใจรดกันไม่งั้นกูไม่ติดใจถอนตัวไม่ขึ้นถึงตอนนี้หรอกว่ะทั้ง2หัวเราะกันเบาๆก่อนจะเดินถือถุงลูกชิ้นไปนั่งพักที่ม้านั่งในสวนสาธารณะบรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยผู้คนที่มาออกกำลังกายแต่โลกของคนทั้งสองกลับดูเงียบสงบลงเมื่ออยู่ด้วยกันจิมมี่เคี้ยวลูกชิ้นพลางมองไปรอบๆก่อนจะหันมามองคนข้างกายมึงนี่ก็มีมุมโรแมนติกเหมือนกันนะเนี่ยนี่กูเพิ่งรู้นี่มึงปากหวานใส่คนทุกคนแบบนี้หรือเปล่าวะอังคารหันมาสบตาจิมมี่นิ่งน้ำเสียงจริงจังขึ้นบ้ามึงกูไม่ได้หวานใส่ใครทั้งนั้นกูก็เพิ่งมาเป็นแบบนี้กับมึงนี่แหละมันออกมาจากใจลึกๆของกูเองหรือมึงไม่เชื่อเดี๋ยวคืนนี้กูจะทำให้มึงเชื่อจนหมดใจเลยดีไหมอังคารเลิกคิ้วท้าทายจิมมี่หัวเราะร่วนไม่ต้องเลย
เอะอะก็คืนนี้ เอาตอนนี้เลยดีไหมล่ะ ได้สิ เดี๋ยวกูจัดให้ สิ้นคำพูด อังคารคว้าคอจิมมี่เข้ามากอด พร้อมประทับจูบแผ่วเบาแต่เนิ่นนานกลางสวนสาธารณะ จิมมี่ตอบรับจูบนั้นด้วยความรักและผูกพันที่ชัดเจนกว่าครั้งไหนแล้ว ถึงแม้ว่าพวกเราจะเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็ก แต่ตอนนี้มันเกินกว่าคำว่าเพื่อนไปไกลแล้วครับ มันล้ำเส้นจนถอนตัวไม่ขึ้น ทุกวันนี้เราก็ยังรักกันเหมือนเดิม มีทะเลาะกันบ้าง มีจับผิดกันบ้าง แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราไม่เคยนอกใจกันครับ ไอ้อังคารมันอาจจะดูดิบเถื่อนในสายตาคนอื่น แต่ลึกๆแล้วมันรักเดียวใจเดียว ส่วนผมเหรอ ก็มีสาวๆเข้ามาเรื่อยๆ ตามประสาคนมีเสน่ห์ แต่ผมไม่เล่นด้วยหรอกครับ เพราะผมมีแฟนแล้ว และแฟนผมคนนี้หวงมาก หึงโหดมากด้วยนะ ผมไม่อยากโดนต่อยจริงๆนะครับ จิมมี่หัวเราะดังลั่นก่อนจะหันไปกอดคออังคาร แล้วเดินคุยกันต่อว่า ถึงผมจะเป็นแบบนี้ แต่ผมก็รักไอ้อังคารมาก รักจนไม่อยากมองใครแล้วครับ ผมบอกมันทุกเช้าตอนตื่นนอนว่าผมรักมันคนเดียว ถึงไอ้นี่มันจะชอบทำหน้ามึนและคอยจับผิดผมจนปวดหัวในทุกๆวัน แต่ก็นั่นแหละครับ ชีวิตคู่ของพวกเรา ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังมีความรักนะครับ รักกันให้มากๆ แล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ ทั้งสองคนโบกมือลาพร้อมรอยยิ้มที่สดใสที่สุด ก่อนจะเดินเคียงข้างกันหายไปในแสงสุดท้ายของวัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม FC ทุกท่าน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อขับเคลื่อนทำเรื่องต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Don Story LGBT เพื่อสร้างผลงานที่ดีออกมาให้ได้รับชมอีก ช่องทางการช่วยเหลืออยู่ใต้คลิปที่คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ ผูกความฝัน ไว้ตั้งแต่วันยังเด็ก การเวลาพัดพาให้จากกันไกลเหลือเกิน10 ปีผ่านไป หัวใจก็ยังเหมือนเดิม วันที่มึงกลับมาจากเมืองนอกอีกครั้ง